Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm making a breakfast for myself. So it is really easy and you can use all kind of vegetable if you want to สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้พี่ติ๋มชวนน้องๆมาทำ breakfast กันนะคะซึ่งง่ายมากซึ่งสามารถใช้ไข่หรือว่าแฮมเบอร์เกอร์อะไรทำก็ได้นะคะถ้าน้องๆอยากรู้วิธีทำตามพี่ติ๋มมาเลยค่ะ Okay.ถ้าน้องๆคนไหนอยากใส่ชีสใส่ได้นะคะแต่พี่ติ๋มคงไม่ใส่ค่ะเพราะว่าเราพยายามจะได้เอง
เป็นไงคะน้องๆง่ายไหมคะถ้าใครมีลูกที่ไม่ชอบทานอาหาร สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะเด็กๆจะชอบนะคะน้องๆเผอิญไม่มีผักลืมไปตลาดมาเมื่อกี้ลืมซื้อผักมาด้วยว่าจะไปเอาอะโวคาโดไปถึงแต่ลืมว่าจะเอาอะไรมา ก็เลยไม่ได้ก็ได้แค่นี้ค่ะ เป็นไงคะน้องๆอุ้ยแป๊บนึงนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะมาค่ะซึ่งเป็นไงครับเบรคฟาสต์ง่ายๆซึ่งเราก็มีไก่ทอดแล้วก็บิสกิตอันนี้เราไม่ได้ทำเองนะคะน้องๆไปซื้อแบบที่เขาทำมาแล้ว ก็พอใช้ได้ค่ะง่ายๆค่ะไปน้องๆเบรคฟาสต์เราเสร็จแล้วค่ะไปทานกันค่ะไปดูซิว่ารสชาติออกมาจะเป็นยังไงซึ่งพี่ติ๋มคิดว่าพี่ติ๋มทำให้น้องๆดูเผื่อคนไหนมีเด็กที่ว่าทานอาหารยากสามารถทำแบบนี้ให้เด็กๆทานได้นะคะน้องๆมาค่ะเราไปทานกันค่ะมาทานเบรคฟาสต์ด้วยกันค่ะน้องๆguys come on eat breakfast so I just make mine like this let's try my chicken first Looks good. Mm. Mm. Really good. Very, very good. I really like this. อร่อยมากค่ะน้องๆพี่ติ๋มชอบเลยวิธีนี้ยอมรับว่าอร่อยมากเบคอนอิ่มละเอาละค่ะน้องๆถ้าคนไหนชอบวิธีนี้สามารถทำตามได้เลยนะคะซึ่งไม่ต้องทำเป็นไข่ดาวก็ได้ค่ะจะทำเป็นอีกไข่ที่ว่าเราตีแล้วเราเอามาเทใส่แบบนั้นก็ได้นะคะถ้าน้องๆจะเพิ่มผักเพิ่มชีสอะไรทำได้หมดค่ะมันแล้วแต่เราชอบค่ะเพียงแต่พี่ติ๋มอยากจะโชว์ให้น้องๆเห็นวิธีทำเบรคฟาสต์แบบในวิธีการทำต่างๆซึ่งเด็กๆบอกเลยค่ะว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอนค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะน้องๆค่ะบายค่ะบาย guys thank you for watching